ครับเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวนี่ครับวัดหงส์ทองนะอยู่ตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงนะฮะ เลี้ยวขวาหลังสี่แย จัง ก หวัด ศูนย์ ฉะ พัฒ เชิง นา เทรานะครับ ตำบลสองคลองทางด้านขวา เป็นวัดที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะที่ว่ามีอุโบสถยื่นไปกลางทะเลแล้วก็เดี๋ยวนี้นะเขาจะมีสกายวอล์กนะสามารถที่จะเดินเข้าไปชมทะเลได้360องศานะเดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยฮะทางเข้านะครับท่านผู้ชมนะข้างๆสวยงามนะลานจอดรถนะด้านนอกนะครับถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์คนน่าจะเยอะนะรถน่าจะเต็มนะครับถ้าเรามาในวันปกติก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะนะครับวัดหงส์ทองปตท.พระพุทธรูปปางเปิดโลกลิฟต์20 บาทนะครับ
ครับหลังจากที่เราขึ้นลิฟต์มานะครับชั้น 11นะท่านผู้ชมนะก็จะมีพระพุทธรูปด้านซ้ายมือผมนะแล้วก็เราสามารถชมวิวได้360องศาเลยนะท่านผู้ชมนะฝั่งซ้ายมือของผมก็จะเป็นทะเลนะฝั่งขวามือก็เป็นป่าชายเลนเป็นหมู่บ้านนะฮะโอ้โหสวยงามมากครับท่านผู้ชมข้างล่างจะเป็นสกายวอล์กนะท่านผู้ชมก็โบสถ์กลางน้ำนะครับสวยงามมากเลยครับมองออกไปด้านนี้เป็นทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยครับจะไปเดินสกายวอล์กนะครับท่านผู้ชมได้รองเท้านะเรียบร้อยแล้วครับเรามาเปลี่ยนรองเท้าต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับปิด6 โมงนะครับท่านผู้ชมนะต้องรีบไปโอเคไป let's goลมตกนะฮะประมาณ5 โมงกว่า
ในส่วนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับท่านผู้ชมนะข้างๆจุดที่ขึ้นไปชมวิวนะครับท่านผู้ชมนะข้างๆตึกสูงๆนี่มีการก่อสร้างอยู่นะครับมีชั้น2นะครับชั้น2ในโซนนี้ก็เป็นที่ในสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่หรือยานคราช
นะครับพระแม่คงคานะครับ ครับท่านผู้ชมสำหรับวัดหงส์ทองก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่มีความสวยสดงดงามนะครับมาเที่ยววัดมาเที่ยวทำบุญแล้วเหมือนได้เที่ยวทะเลนะครับเพราะว่ามีอุโบสถยื่นไปกลางน้ำแล้วก็มีจุดชมวิวแล้วก็มีที่สักการะมีที่ขอพรหลายๆจุดนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เชฟใหญ่ไม่เข้าครัวเขาลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ น้ำปูร้าตราเชฟใหญ่ สะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกครัว นัวทุกขวด